นะครับต้นก็ยืนตีปลายคนเยอะมากวันนี้นี่ได้แต้ม2เลยเยอะมากวันนี้เยอะมากก็สูงก็น่าจะ2-3 ขีดแล้วมั้งก็มีปลาหลุดเยอะแต่วันนี้มันยังไงไม่รู้จับยากปลาหลุดด้วยแหละแดดไม่มีอย่างคนก็เล่นเยอะด้วยควายก็มาตอนที่ฝนหยุดอะไรหลายอย่างครับมันไม่ค่อยเวิร์กอะไรวันนี้ก็แก้มที่2ครับก็จะเป็นปลากระสงตัวนี้ก็ไซส์น่าจะ3 ขีดละมั้งแต่ว่ามันก็ใหญ่กว่าด้ามพานะนี่ครับแขนเกือบเท่าแขนโอเคครับเดี๋ยวจะตีออกไปหาโมไซแล้วก็จะไล่ตามฝั่งไปปลาวันนี้มันอืดครับตียากก็ถ้าฝนไม่ตกนี่สนุกอยู่ครับแต่นี่มันฝนตกครับมันไม่สนุกก็ฝนนี่แหละโอเคอายุก็ไม่ว่ากันครับมาแล้วก็ได้ไปแม่เกือบทุกวันอยู่มีซีเรียสครับก็เป็นหนูตัวที่ทำใหม่นะครับหนูกลางแดดไม่มีก็พยายามเอาสีที่มันสว่างดีเป็นกำลังยังดีกว่าฟางครับแต่ตัวเมื่อเช้านี้ตัวเล็กเกินที่ได้ที่หลุดก็เสียเป็นฟองใหญ่หลุดแต่ฟองเล็กไม่ได้ฟองเล็กแล้วก็มาแก้มือโอ้เต็มเลย